عائدون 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 أمة القرآن آن أن تقومي من جديد أن تعيدي الخير للأرض تعطين بجد أمة القرآن آن أن تقومي من جديد أن تعيدي الخير للأرض تعطين بجد ใช่แล้วครับกุรบานทำได้ตั้งหลายครั้งในชีวิตท่านนบีเองก็ทำแบบอย่างไว้เป็นอย่างดีครับมาร่วมทำกุรบานกับสหกรณ์อิสลามอามานะห์สิครับเพราะวันนี้เรามีบริการทำกุรบานทั้งแบบจ่ายเต็มและแบบผ่อนและทั่วประเทศสามารถทำกุรบานได้กับเราวัวเพียงส่วนละ 4,500 บาทผ่อนชำระ5เดือนเดือนละ900 บาทแพะเพียงตัวละ 6,000 บาทผ่อนชำระ5เดือนเดือนละ 1,200 บาทโดยผู้ทำกุรบานจะได้เนื้อ5กิโลกรัมต่อส่วนมีบริการจัดส่งถึงบ้านท่านฟรีเราอาสาแจกจ่ายจัดส่งเนื้อกุรบานให้กับเด็กกำพร้าคนยากจนและพี่น้องมุสลิมถึงที่แค่นี้ก็อิ่มบุญได้ง่ายๆแบบสบายกระเป๋าเปิดรับแล้ววันนี้จนถึง10กันยายน2559ส่วนเหลือจากกุรบานมอบให้สหกรณ์ดำเนินการตามความเหมาะสมสนใจติดต่อโทร0814271403 091-554-4254 สหกรณ์อิสลามอามานะห์เพื่อชีวิตที่ใกล้ชิดหลักการมาเชิญใช้บริการ عائدون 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ครับต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการสถานีดาวะนะฮะเป็นประจำนะครับทุกๆเช้าวันอาทิตย์นะครับเลื่อนเวลานิดนึงนะฮะจากเวลาเดิมเนี่ยประมาณ 8:10 นาทีเป็น 8:30 นาทีนะครับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะครับยังอยู่กับรายการสถานีดาวะนะฮะในช่วงเช้าวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะฮะแต่ก็เนื้อหาสาระของรายการเข้มข้นเช่นเคยเหมือนกันนะครับถึงแม้จะปรับเวลาไปเล็กน้อยแต่ในวันนี้นะครับก็จะมีวิทยากรนะฮะที่จะมาแทนอาจารย์ในวงเสงี่ยมเนื่องจากท่านติดภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับในงาน 70,000 คำเนี่ยนะฮะก็จะเป็นอาจารย์อามัดโตทิงมานั่งพูดคุยกับพี่น้องครับหัวข้อวันนี้น่าสนใจมากฮะเรื่องของความสวยงามของอิสลามข้อดีของหลักการศาสนาอิสลามจะมีอะไรบ้างนะฮะพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการอยู่วันนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์โดยการเอาคำตอบต่างๆที่ได้พูดคุยกับทางอาจารย์เนี่ยนะครับไปใช้ในการอธิบายเรื่องราวของอิสลามให้เข้าใจง่ายๆนะฮะกับคนต่างศาสนิกก็ดีหรือกับมุสลิมที่อาจจะยังไม่ได้มีความเข้มแข็งในเรื่องหลักการศาสนาก็ได้นะครับตอนนี้ก็พี่น้องติดตามกันแล้วก็จดข้อสงสัยต่างๆไว้ด้วยในช่วงที่2นี่จะเปิดสายนะฮะพี่น้องสามารถโทรศัพท์เข้ามานำเสนอวิธีการหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือจะถามคำถามนะฮะเกี่ยวกับข้อสงสัยความเข้าใจต่างๆนะครับในหมวดของการดะอ์วะห์เผยแผ่ชวนผู้คนสู่ความเข้าใจของอิสลามด้วยกันได้ในช่วงที่2ของรายการนะครับช่วงแรกเดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ก่อนนะฮะแล้วก็เนื้อหาที่ท่านอาจารย์ได้เตรียมมาครับอาจารย์เชิญครับBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma alhimni rushdi wa qini syarra nafsi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับผมอาจารย์สบายดีนะฮะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้ร่วมรายการกับอาจารย์นะครับวันนี้ก็จะขอฝากเนื้อฝากตัวเลยนะฮะแต่แล้วก็เดี๋ยวเต็มที่กันในเรื่องของข้อมูลนะฮะวันนี้อาจารย์คุยกับผมเนี่ยก่อนที่จะเข้ารายการว่าคุณทำซ่าเนี่ยวันนี้อาจารย์ได้เตรียมเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการอธิบายหลักการต่างๆความเป็นเขาเรียกความเป็นอิสลามข้อเด่นข้อดีต่างๆอิสลามเผื่อบางท่านนะพี่น้องที่เป็นมุสลิมกับบางคนนะก็เกิดมาก็เป็นมุสลิมแล้วฮะอาจารย์ไม่ได้ศึกษาอะไรมากก็เรียนฟัดูอีเรียนตาดิกาแต่บางทีมันเป็นการท่องจำอาจารย์แต่ความเข้าใจรู้สึกความภาคภูมิใจบางครั้งเนี่ยในอดีตตอนที่ผมเรียนรอดอนะอาจารย์มันต้องไปเข้าค่ายใช่ไหมครูฝึกเขาก็ถามใครมุสลิมยกมือขึ้นมียกอยู่2 คนฮะมีผมกับเพื่อนผมเขาก็เลยให้ไปกินข้าวก่อนครับพอตอนหลังถามอีกทีหนึ่งใครเป็นมุสลิมยกมือขึ้นเพิ่มขึ้นอีก5 คน
พอได้กินข้าวก่อน ความภาคภูมิใจมันไม่มีอาจารย์ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าความเข้าใจในตัวเนื้อหาของหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยมันไม่สร้างความภูมิใจให้เขาวันนี้อาจารย์มีข้อเด่นข้อดีอะไรฮะที่จะมาเล่าให้ฟังครับหลักการศาสนาอิสลามจริงๆแล้วเนี่ยมันสวยงามยังไงอาจารย์ฮะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับความภาคภูมิใจในศาสนาอิสลามนี่นะพวกเรานี้ในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดเลยก็คือเราเคยชินกับในภาษาเราเขาเรียกว่าฮาซีมานัฟซียะก็คือความพ่ายแพ้ทางด้านจิตใจความรู้สึกอ่อนแออันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยเหมือนกับนักประวัติศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกอิสลามก็คืออิบนุคอนดูลเนี่ยพูดถึงกฎทางสังคมข้อหนึ่งที่ท่านได้เรียนรู้จากประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์จากการที่ศึกษาประวัติศาสตร์ตลอดช่วงอายุของแกเนี่ยก็บอกว่าธรรมชาติของผู้แพ้ก็คือมักจะนิยมชมชอบในทุกสิ่งที่ผู้ชนะกระทำหมายถึงว่ามันเป็นโมเดลเลยใช่คนตรงไปตรงมานะอาจารย์ตะวันตกทำอะไรเนี่ยประเทศไทยเลยอยากทำตามใช่ใช่อย่างนั้นเลยเหมือนเราเหมือนมุสลิมเหมือนกันพอเราอยู่ในสังคมที่เป็นคนกาเฟรเป็นส่วนมากแล้วความเข้าใจอิสลามเราไม่ลึกซึ้งพอเราก็เลยไม่เกิดความภาคภูมิใจในอิสลามของเราอันนี้ทางจิตวิทยาเลยใช่มันก็เลยอายแต่ทีนี้จะทำยังไงครับคือของมันดีอยู่แล้วเนี่ยนะอาจารย์หมายถึงว่ามีโทรศัพท์ที่ดีมากมีคอมพิวเตอร์ที่ดีมากแต่ไม่เข้าใจว่ามันดียังไงเนี่ยก็ไม่กล้าไปโชว์ในเรื่องกับการศาสนาอิสลามเหมือนกันถ้าเราไม่เข้าใจอาจารย์มันก็ไม่กล้าที่จะไปนำเสนอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนคำถามเยอะเลยถามนู่นถามนี่ตอบไม่ถูกเงียบดีกว่าอาจารย์แล้วจะทำยังไงให้ภูมิใจดีอาจารย์มันมีข้อดีอะไรฮะข้อแรกเลยก็คือเราต้องศึกษาเรียนรู้นะที่บอกเรื่องต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอิสลามคำว่าศาสนาอิสลามจริงๆเนี่ยเราศาสนาอิสลามเรามีคำสอนที่สุดยอดที่สุดอยู่แล้วแล้วก็มันไม่มีศาสนาคำสอนคัมภีร์ใดที่จะเหมือนกับพวกเราอยู่แล้วในกุรอานเนี่ยครับเวลาพูดถึงศาสนาอิสลามเนี่ยคำว่าอิสลามของเราเนี่ยการแปลว่าการคำว่าชื่อของอัลอิสลามเนี่ยแปลว่าการยอมจำนนและซึ่งมาจากรากศัพท์ของคำว่าอัสซิลมูก็คือรากศัพท์เดิมคือตัวซีนตัวลามแล้วก็ตัวมีมซิลมุนภาษาอาหรับเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าแต่ละคำเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปของมันแต่ละคำเนี่ยมันจะมีรากศัพท์ของมันนะแล้วก็มันจะมีความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกันระหว่างศัพท์ตัวเนี้ยกับรากศัพท์เดิมของมันเพราะฉะนั้นหาที่มาที่ไปได้ใช่แล้วก็ในเมื่อรากศัพท์เดิมของมันเนี่ยคำว่าซิลมุนที่ตรงข้ามกับคำว่าฮาร์บุนซิลมุนเนี่ยมันแปลว่าความสันติสุขความสงบความมั่นคงซึ่งตรงข้ามกับมันคือฮาร์บุนก็คือสงครามเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมุมมองของคนกาเฟรหรือว่าคนส่วนมากที่ติดยึดกับสื่อของตะวันตกหรือฮอลลีวูดที่พยายามที่จะวาดภาพมุสลิมเนี่ยเป็นภาพที่เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนแล้วก็รุนแรงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอิสลามเนี่ยตรงกันข้ามเลยตรงกันข้ามกับคำว่าฮาร์บุนหรือคำว่าอิรฮาบุนฮาร์บุนแปลว่าสงครามอิรฮาบุนก็คืออะไรนะที่เขาเทอร์โรริสต์เนี่ยก่อการร้ายจริงๆแล้วอิสลามก็คือความสันติในกุรอานเองเวลาเรียกร้องเชิญชวนเนี่ยบอกว่ายาฮิลลดีนาอามานุดุคูลูฟิสซิลมิกาฟะตันโอ้บรรดาผู้ศรัทธาไหนจงเข้าสู่อัสซิลมีถ้าเราแปลตามรากศัพท์แปลว่าจงเข้าสู่ความสันติสุขโดยพร้อมเพียงกันนี่คือคำสั่งในคัมภีร์นี่คือคำสั่งในคัมภีร์ของอัลกุรอานที่เขาบอกว่าคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์สั่งให้ก่อการร้ายสั่งให้ความรุนแรงใช่เลยแต่จริงๆแล้วคัมภีร์นี้มีเนื้อหานี้อยู่นะฮะว่าจงเข้าสู่ความสันติเนื้อหานี้แล้วเนื้อหาหลักๆในกุรอานทั้งเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยคำสอนของอิสลามนั้นสอนให้คนมีแต่ความสุขสงบสันติแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับทุกคนที่อยู่ร่วมด้วยมนุษย์โลกทุกคนใช่คือหมายถึงศาสนาอิสลามบอกว่าให้ทำความสันติสุขกับมนุษย์โลกทุกคนใช่เพราะอิสลามมีที่เราเกิดถูกบังเกิดมาภาระหน้าที่ของมนุษย์เนี่ยมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นแหละหนึ่งก็คือทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองก็คือทำดีกับมนุษย์เนี่ยให้ได้มากที่สุดเพราะสั่งให้ทำดีกับมนุษย์ถึงแม้ไม่ใช่มุสลิมใช่เพราะท่านนบีมุฮัมมัดว่ามนุษย์ที่ดีที่สุดก็คือคนที่เป็นประโยชน์ที่สุดกับมนุษย์ด้วยกันไครุนนาซิอัมฟาอุฮุมลินนาสอันนี้คืออิสลามเพียงแต่ว่าสื่อเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขารับนโยบายอะไรยังไงนะอันนั้นเราไม่ก้าวล่วงแล้วกันแต่เขาไม่นำเอาข้อความต่างๆเหล่านี้ไปนำเสนอให้กับคนทั้งโลกนะอาจารย์ใช่แสดงว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราเองใช่เป็นหน้าที่ของพวกเราต้องศึกษากุรอานเพราะว่าเรามีภาระหน้าที่ที่ยุ่งยากมากเลยก็คือว่าเขาเนี่ยประกาศสงครามกับเราอย่างชัดเจน
ไม่ใช่สงครามด้วยอาวุธนะแต่เป็นสงครามสื่อ สื่อสาร สงครามสื่อเขาต้องการทำลายล้างเราอย่างชัดเจนเลย ครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องใช้ความ สุขุม จิฮาดความพยายามอย่างที่สุดเลย ที่จะต้องตอบโต้ด้วยกับฮิกมาล ครับ นะกับสื่อเหล่านี้เนี่ย อิสลามเนี่ยฮะอาจารย์ใครๆเขาก็ทราบนะฮะในอดีตเนี่ยอาจจะไม่รู้อะไรอิสลามไม่เข้าใจ อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงคืออิสลามไม่กินหมู หลังๆเนี่ยมารู้แล้วว่าอิสลามนับถือพระเจ้าองค์เดียวคืออัลลอฮ์ ใช่ครับ เขาเรียกพระอัลลอฮ์นะฮะแต่เรานับถือพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อดียังไงอาจารย์เรื่องของการนับถือพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยอาจารย์นะ แน่นอนในข้อดีอันดับแรกเลยก็คือภาวะจิตใจ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือภาวะจิตใจของเขา ครับ ถ้าร่างกายถ้าจิตใจดีสุขภาพร่างกายมันก็ อันนี้ เป็นผลดี ทางการแพทย์ก็ ตามมา บอก ด้ อ วย ย่างนั้นฮะ ในข้อดีของศาสนาอิสลามก็คือ ศาสนาอิสลามนั้นมีพระเจ้าองค์เดียว เป็นข้อดี เนี่ยมีจุดศูนย์รวมของหัวใจของเขาอยู่แค่คนเดียว เขาไม่มีภาคีใดๆนะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาสื่อต่างๆ ที่จะเข้าหาพระเจ้านะซึ่งแตกต่างกับศาสนาอื่น ที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถจะมุ่งเข้าหาพระเจ้าได้เลยเขาต้องไปหาบัตรหลวงบ้างนะ ไปหาพ่อมดหมอแผลหมอผีอะไรต่างๆเพื่อที่จะเข้าหาหรือไปหาพวกพระพวกพราหมณ์ ครับ เหล่านั้น ครับ ซึ่งเขาต้องผ่านขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า แต่สำหรับมุสลิมนี่คือ สำหรับมุสลิมนี่แต่ละคนพุ่งตรงเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลย ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ได้ ขอ โดย ค ต วา ร ม ง ช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เข้า ได้ เฝ้าได้ เล โด ย ยตรง มีอะไรก็พูดคุยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรารภกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่เราปรารภบ่นแทนที่เราจะไปบ่น เหมือนคุยกับอาจารย์นั่นแหละฮะ ขึ้นปรารภกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยเดือดร้อนอะไรนะตอนนี้กำลังต้องการอะไรเข้าหา ขอ อั ได้ ลลอฮฺ เลย ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลย ด้วยวิธีการยังไงฮะ ด้วยกับวิธีการพูดคุยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่พูดง่ายๆคือการพูดคุยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทีนี้ว่าสำนวนวิธีการเราก็อาจจะศึกษาเรียนรู้นิดหน่อยเกี่ยวกับมารยาทของการเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเกริ่นนำการกล่าวสรรเสริญพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศอลาวาต อันนี้คืออาจารย์กำลังพูดถึงดุอาใช่ไหมฮะ ใช่การขอดุอาที่เราเรียกว่าขอดุอานั่นแหละ ฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแทนที่ปกติถ้าคนที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ย ฮะ เขาอาจจะไปปรารภกับใครพูดจากับใคร ครับ บ่นกับใครร้องทุกข์กับใครไปทั่วเลย แต่ในขณะที่คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยก่อนที่จะนึกถึงใครเนี่ย ให้ เข้าหา ก่อน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนเลยนะ ก็คือการขอดุอา การขอดุอา หรือการละหมาดอย่างที่เห็นกันอยู่ การละหมาดการขอดุอานะ ครับข้อดีอีกส่วนหนึ่งมีอะไรบ้างฮะอาจารย์ฮะ แล้วก็การที่เรามีพระเจ้าองค์เดียว ฮะ เราก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้หน้าที่ภาระหน้าที่ของมนุษย์ที่บังเกิดมาทั้งหมดเลยอะ ครับ มนุษย์โลกทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่มุสลิมเท่านั้น ฮะ ก็คือภาระหลังเขาคืออันดับแรกนะในฐานะสิ่งที่ถูกสร้างในฐานะบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับ เขาต้องทำหน้าที่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับ แล้วในพอเขามีการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เขามีความสงบร่มเย็น หมายความว่าถ้าอันนี้เฉพาะมุสลิมนะ ใช่ อันนี้สำหรับมุสลิมข้อดีที่ว่าบุคลิกภาพของคนมุสลิมเนี่ย ครับ จะเป็นคนที่สงบเยือกเย็นแล้วก็แน่วแน่ คือถ้าใครก็ตามที่เขาเรียกว่าอะไรครับวิงวอนต่อพระเจ้า ใช่ เคารพสักการะพระเจ้า มีอามัลอิบาดะห์ที่ถูกต้องแล้วก็มีความอิคลาส มีความ บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้ จะ จริง ทำ เนี่ย ให้เขาสงบ สงบแล้วก็อิ่มเอิบ พี่น้องต่างศาสนาที่อาจจะฟังรายการอยู่เนี่ยพี่น้องอาจจะเห็นคนหนึ่งซึ่งเข้ามัสยิดตลอด ใช่ ทำเขาเรียกว่าอะไรครับนมัสการตลอดนะฮะ นมัสการ พี่น้องจะได้เข้าใจเนี่ย ใช่ นมัสการตลอดจะดูใบหน้าเขาเนี่ยมีความอิ่มเอิบ มีความอิ่มเอิบ ซึ่งถ้าเป็นมุสลิมเราเองเนี่ยรู้เลย รู้เลย คนนี้อ่าน ใช่ กุรอานบ่อย คนนี้อ่านละหมาดบ่อย ใช่ หน้านี่ผ่องเลย นวลเชียวคนนี้ดูมีรัศมี ใช่ เนื่องจากการปฏิบัติอิบาดะห์ของ อิบาดะ เขา ห์ของเขาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันทำให้สบายใจเหร มี อ ความ อาจารย์ สงบใจมีความอิ่มเอิบไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่โศกไม่เศร้านะ ฮะ ไม่มีความวุ่นวายใจนะ อืม นี่ก็จะมีความนิ่งเหมือนกับอายะที่บอกว่าว่ามันอาเราดอันซิกรีฟอินนะละฮูมาอิชะตันดองกาตรงข้ามกับพวกนี้ก็คือใครที่เบ่งเบียนจากการนำลึกนึกถึงอัลเลาะห์เนี่ย ฮะ เขามีแต่เขาจะมีสภาพชีวิตที่มีแต่ความอึดอัด อารมณ์มันเหมือนกับคนที่กำลังลอยอยู่ในทะเลแล้วไม่มีจุดยึด ใช่ มันก็จะ เลย ไปตามคลื่นไปตามอะไรคลื่นซัดทางไหนก็ไปทางนั้น อย่างนั้น แต่ถ้าคน เลย ที่มีจุดยึดเนี่ยอย่างมุสลิมที่มีพระเจ้า หรือมุสลิมที่มีอัลลอฮ์แล้วก็เข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ตลอดเวลาเนี่ยก็จะมั่นคง มีความมั่นคงแล้วมีความมั่นใจด้วยเขาจะไม่มั่นใจเลยว่ายังไงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะต้อง ก็ ตอบ ช่วย สนอง แน่ๆ เขาช่วยเขา อืม นะครับ
ถึงแม้ว่าจะถูกบททดสอบหนักขนาดไหน ใช่ ก็เป็นการทดสอบของอัลลอ ใช่ ฮ์ ใช่ มันเป็นนึกถึงเรื่องของรุกลอีหม่านนะอาจารย์ฮะเรื่องของการยอมรับในการกำหนดของอัลลอฮ์ ใช่กอดัดของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะ มั ตะ น อา ทำ ลา ให้เรามีจุดยึดว่าทุกๆอย่างที่ถูกกำหนดเนี่ย ทั้ง พระเจ้ากำลังทดสอบอยู่ ใช่ทั้งดีและร้ายมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาจจะมีฮิกมาอะไรบางอย่าง ใช่มันต้องมีฮิกมาการทดสอบต่างๆ นั้นถ้าในช่วงที่เราถูกทดสอบเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึก ไม่ ว่า เข้าใจ ทำไมต้องเป็นเรา ใช่ฮะใช่ฮะ ทำไมแต่พอเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย ฮะ เราจะได้ประสบการณ์และเราจะได้ความรู้ขึ้นมาทันทีเลยว่าอ๋อ ที่มาอย่างนี้เพราะอย่าง ที่มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยที่ทำให้เรานั้นแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตขึ้น ซึ่งคนมีอายุเนี่ยจะพูดอย่างนี้ จะเข้าใจ แต่วัยรุ่นเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ จะยังไม่ นะ เข้าใจ แต่เชื่อเถอะว่ามันข้อเท็จจริงจริง แล้วคนที่โดนทดสอบบ่อยๆเนี่ยนะความที่ว่าเขาโดนทดสอบจนเรียกว่าเคยชินเนี่ย ครับ พอทดสอบลูกใหญ่ ๆ มาที่หลังเนี่ยเขาจะเข้าใจได้เลยว่า ว่า หลังจากบททดสอบนี้ จะมีสิ่ง ฉันจะ ดี ต้องสูงกว่านี้ อ๋อ เป็นอย่างนี้เลย อารมณ์เหมือนเด็กทำข้อสอบเลยอาจารย์ ใช่เลย คือ ครับ ทำข้อสอบเยอะมากอะข้อสอบยากแค่ไหนเนี่ยถ้าเขาผ่านข้อสอบนั้นได้เขาก็จะเก่งขึ้น จะเก่งขึ้น Entrance ติดทำคะแนนได้ดี ยิ่งมีบททดสอบเยอะแค่ไหนเนี่ยยิ่งเป็นการฝึกตัวเอง ฝึกตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น ฮะ แล้วก็ อันนี้ ทำให้เขาเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วย ครับคนที่ทำงานเยอะๆประสบการณ์เยอะๆเนี่ยก็มีความเก่งมากขึ้น ใช่ บททดสอบก็เช่นเดียวกัน อันนี้ข้อดีนี่คือทำให้สมองของเรานะฮะได้ฝากความเชื่อมั่นไว้กับพระเจ้าหนึ่งมีพระเจ้าองค์เดียวสักการะพระเจ้าองค์เดียวไม่มีความโลเล ไม่มีความลังเล ใช่ ในการที่จะถ้าเรื่องฝนต้องไปหาพระเจ้าคนนี้ ถ้าเรื่องน้ำต้องไปหาพระเจ้าคนนี้ เรื่องแผ่นดินเรื่องของทรัพย์สินหาอัลลอฮ์องค์เดียวเลย จบเลยสุญูดต่ออัลลอฮ์กราบอัลลอฮ์ท่านเดียวฮะอาจารย์แล้วข้อดีข้ออื่นเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่ามีความมั่นคงในเรื่องของความสุขของหัวใจ อันนี้ในเรื่องของจิตใจ ฮะ ข้อดีอีกอย่างหนึงก็คือหลักการและคำสอนของศาสนาอิสลามทุกข้อเนี่ย ฮะ ล้วนแล้วแต่สั่งใช้ในสิ่งที่ดี สั่งให้ทำความดี ทุกสิ่งที่เป็นบททดสอบหรือบทคำสั่งใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหมด ฮะ และสิ่งที่เป็นข้อห้ามของศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นข้อเสียหมดเลย คือถ้าทำตามเนี้ยชีวิตมี ใช่ ความสุขแน่ มีความสุขแน่นอน อ๋อ เพียงแต่ว่าคนบางคนเนี่ยยังเข้าไม่ถึง อืม ก็อาจจะมองว่าโอ้โหมันเข่งครัดมันรุนแรงมันเคร่งเครียดเกินไปหรือเปล่า อันนี้แลกเปลี่ยนนะอาจารย์ ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าไม่ถึงนะอาจารย์ แต่นับสู่เขาอะมันถึงอารมณ์เขาแหละ เหมือนท่าศาสนาไม่ใช่ท่าแหละฮะข้อเท็จจริงในศาสนาอิสลามห้ามกินเหล้า ถ้าไปบอกคนที่กินเหล้าเขาก็จะบอกโอ้เข่งเกิน เคร่งเกิน เพราะตัวเองอยากกินเหล้าไงฮะ ให้ถือสินอดโอ้ หิว ไหวอะเออ แต่ข้อดีต่างๆที่เกิดจากการถือศีลอด ใช่ เกิดจากการไม่กินเหล้าในช่วงนี้นะฮะเห็นโฆษณาเยอะพักตับ พักตับเข้าพรรษา พักตับ3 เดือน พักตับ 3 เดือนนะฮะ ก็ผมก็แอบคิดนิดนึงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่บอกให้มันงดไปเลย หรือว่าเลิกไปเลยนะ ใช่ แล้วช่วงหนึ่งก็จะมีฮะเลิกเหล้าอันนี้มาพักตับแล้วคงประเมินว่า ไม่ไหว ประชากรไทยคงไม่เลิก แต่อย่างน้อยก็ให้พักก็ยังดีนะฮะแต่หลักการศาสนาอิสลามเนี่ยห้ามกินเหล้า ใช่แน่ เป็นเรื่องสากลเลยนะว่ากินเหล้าเนี่ยจะทำให้สุขภาพไม่ดี อาจารย์ทำงานอยู่โรงพยาบาลด้วยนะฮะ ใช่ ก็เป็นข้อดีนะอย่างที่อาจารย์บอกจริง ๆ เรื่องของการถือศีลอด มีคนไม่ใช่มุสลิมเขาบอกว่าเขาชอบข้อนี้มากเลย ผมไปสัมภาษณ์บุคลากรท่านหนึ่งเป็นบุคลากรทางด้านจิตวิทยาอาจารย์จบปริญญาโทจากออสเตรเลียเขาบอกว่าเขามาดูเรื่องหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยแล้วเจอเรื่องถือศีลอดเนี่ยเขาชอบข้อนี้มากเพราะมันทำให้คนรวยเนี่ยรู้จักหิว ครับ เพราะถ้าคนรวยเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะหิว มันมีตังค์นะครับซื้ออะไรกินอะไรได้ตลอดเวลา แต่อัลเลาะห์ระบุข้อนี้มาให้กับมุสลิมรวยต้องถือเหมือนกันใช่ไหม ใช่ ฮะ แล้วในทางการแพทย์อ่ะเขาบอกว่าคนที่จะมีสุขภาพดีต้องคนที่หิว ต้องมีหิวบ้าง หนังสือ ถ้าคนที่ว่าไม่เคยหิวเลยเนี่ย คนนี้สุขภาพ สุขภาพแย่แน่ เตรียมแย่แน่เลย ตับไตไส้พุงเครื่องในเนี่ยเตรียมเลย มัน ครับ มันเละ มัน ตุ้มเป๊ะ ล้วนแน่ ขนาดไหนแล้วก็ ค ไม่ รับ รู้ คุยกับคุณหมอเหมือนกันฮะคุณหมอในรายการสาวสบายดีแกบอกว่ามนุษย์ทุกวันเนี้ยแต่ก่อนนะมนุษย์เสียชีวิตเพราะว่าหิว เดี๋ยวนี้มนุษย์เสียชีวิตเพราะว่ากินเกิน กลายเป็นอย่างนั้นไป ใช่ ทั้งที่หลักการศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ได้ให้กินเยอะเรื่องสุขภาพก็เยอะเหมือนกันนะฮะเรื่องของการแบ่งกระเพาะเป็น3ส่วนไม่ให้อิ่มเกินไป มีถือศีลอดซุนนะห์จันทร์พฤหัส ใช่ กลางเดือน กลาง 3 วัน เดือน 13 45มีเดือนรอมฎอนใน1 ปี30 วันหรือ29 วัน เพื่อที่จะพักกระเพาะ
เขามีพักตับใช่ไหมฮะหรือมีพักกระเพาะด้วยนะฮะอาจารย์อีก5 นาทีครับมีข้อดีอะไรครับคืออย่างที่คุณฮัมซาพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็คือในมุมมองของคนที่มองว่าหลักการและคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยมันหนักหนาสาหัสเกินไปนะผมมีข้อเปรียบเทียบที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราพอมองภาพนี้ออกแล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเขามีคนเขายกตัวอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าจะมองว่ารุนแรงหรือว่ามันหนักหนาสาหัสเข้มงวดเกินไปเนี่ยเขาว่าลองเปรียบเทียบกับคนหนึ่งที่ไปเที่ยวในอุทยานกลางป่าแล้วก็กำลังเดินอย่างเพลิดเพลินเจริญใจสุขสำราญเลยแล้วกำลังมีความสุขกับการท่องเที่ยวอยู่ดีๆเนี่ยปรากฏว่าเดินไปปุ๊บไปเจอป้ายในทุ่งแห่งหนึ่งในกลางป่าเป็นบริเวณหนึ่งอาจจะประมาณสัก1 ไร่ 2 ไร่หรือ5 ไร่ก็ดีเป็นวีรั้วรอบขอบชิดไว้ดีแล้วก็ป้ายเขียนไว้เลยเบอร์เรอร์เลยว่าห้ามเข้าเพราะมีกับระเบิดเราจะรู้สึกว่ามันจุกจิกไหมเราจะโมโหกับป้ายนี้ไหมว่าทำไมต้องมาห้ามด้วยฉันอยากจะเข้าแน่นอนครับไม่โมโหรู้สึกดีฮะรู้สึกดีโอ้คนทำป้ายได้ดีนะที่ทำป้ายใหญ่ขอบคุณคนทำป้ายไม่งั้นเนี่ยฉันโดนระเบิดไปแล้วตายแน่เหมือนกันข้อห้ามต่างๆของศาสนาอิสลามที่มันอาจจะดูเข้มงวดห้ามกินเหล้าห้ามทำซีนาห้ามนู่นห้ามนี่สารพัดอย่างเลยห้ามกินดอกเบี้ยนะถึงเดือนบวชมาก็ห้ามกินอีกโอ้โหหิวอันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยพอไปดูผลที่มันได้จากข้อห้ามต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ให้เหยียบกับระเบิดนั่นเองมันไม่ให้เหยียบกับระเบิดนั่นเองเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันต่อนะครับคือช่วงแรกเนี่ยอาจารย์คุยไว้น่าสนใจมากเรื่องของความสวยงามของหลักการอิสลามพี่น้องที่บางทีเราอธิบายไม่เป็นนะพูดไม่เก่งนะฮะจดเอาไว้แล้วกันนะครับว่าอยากจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงเรื่องนั้นยังไงมีคำถามต่างๆมากมายนะฮะเมื่อวานได้ไปร่วมกิจกรรมกับเยาวชนนะฮะแล้วเขาก็วันนี้แหละช่วงเช้าเนี่ยเขาจะต้องไปออกดาวะออกเผยแผ่เชิญชวนผู้คนที่อาจจะไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเป็นการฝึกเด็กๆให้สามารถที่จะอธิบายอิสลามแบบง่ายๆได้คนบางคนมีเวลาแค่5 นาทีที่จะคุยกับเราอาจารย์มันต้องอธิบายอิสลามกุรอาน30 ยุต114 สุเราะห์ 6,000 กว่าอายะห์เนี่ยเพื่อที่จะได้ให้คนคนหนึ่งอธิบายภายใน3 นาทีมันยากมากเลยนะฮะน้องๆเขาก็ต้องฝึกทักษะนี้ก็เลย brainstorm กันระดมความคิดกันว่าคิดว่าจะถูกคำถามไหนบ้างกับคนต่างศาสนิกที่คุณจะไปเจอวันพรุ่งนี้36 ข้อฮะเรื่องภรรยา4 คนเรื่องคลิปเรื่องห้ามกินหมูเรื่องความรุนแรงเรื่องก่อการร้ายเรื่องเยอะมากตอบกันไม่หวั่นไม่ไหวเรื่องพระเจ้ามีจริงหรือจะพิสูจน์ยังไงว่าพระเจ้ามีจริงนะฮะนี่คือคำถามที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมซึ่งพี่น้องที่ทำงานในองค์กรมุสลิมเนี่ยไม่ค่อยโดนหรอกครับคำถามนี้อาจารย์ทำงานอยู่ฟาติฮะห์เนี่ยอาจจะไม่โดนถามแต่สำหรับเยาวชนหรือว่าพี่น้องที่ทำงานกับองค์กรที่ต่างศาสนิกนะที่ส่วนมากของผู้ที่อยู่ในองค์กรเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาถามเนี่ยเขาไม่ผิดนะฮะเขาสงสัยจริงๆใช่แล้วถ้าพี่น้องตอบได้ดีจริงๆเนี่ยเข้าใจเขาว่าเขาถามเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วตอบไปตรงกับใจเขาเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาก็ได้มาศึกษาศาสนาอิสลามเพิ่มขึ้นมารับอิสลามแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ผลบุญที่พี่น้องได้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะดังนั้นรายการวันนี้พี่น้องสนใจแล้วก็จดรายละเอียดเอาไว้นะฮะอาจารย์มาโต๊ะทิ้งให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็จะพูดคุยกับคำถามต่างๆที่พี่น้องอาจจะถามในช่วงที่2ของรายการก็ได้นะฮะหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวจะเปิดสายให้พี่น้องครับ027354939นะครับตอนนี้ขออนุญาตจะพักสักครู่ครับแล้วพบกับช่วงสุดท้ายของรายการครู่เดียวครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการที่หัวใจชาชินกับการทำผิดหลายครั้งที่อยากกลับตัวแต่ต้องพ่ายแพ้แก่นัฟซูตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาร่วมยูเทิร์นกลับตัวกลับหัวใจไปพร้อมๆกันกับมหกรรมกองทัพแห่งความดีที่จะมาเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ในงานยูเทิร์นจุดกลับใจเสาร์ที่6 สิงหาคมนี้ณหัดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหัดใหญ่สนับสนุนงาน0914612884จองร้านค้า0896809943หันกลับไปมองแต่ไม่ย้อนเดินกลับไปยูเทิร์นกี่ฝนแล้วที่เราร่วมฝ่าฟันกันมาบนเส้นทางสีขาว
สุดโทรมเท่าไหร่แล้วสำหรับบ้านหลังเดิมของครอบครัวสีขาวเรา ไม่รู้อีกกี่ฝนที่เราต้องเผชิญ ไม่รู้จะต้านทานพายุได้อีกนานแค่ไหน ยิ่งอยากปกป้องสังคมมากเท่าใด ก็ยิ่งเหมือนถูกบีบหัวใจมากขึ้นทุกที พอไหวไหมครับ มาร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ของ Voice Channel บ้านของพวกเราทุกคน ให้เข้มแข็งพอที่จะต่อต้านนานาพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามา เข้มแข็งพอที่จะปกป้องดูแลสังคม พอไหวไหมครับพี่น้อง เราเหลืออีกเพียงไม่มาก ก็จะเพียงพอต่อการสร้างอาคารสำนักงานระดับมาตรฐาน ที่มีทั้งมัสยิดห้องบรรยาย และสตูดิโอที่มีคุณภาพ ลำพังมือเล็กๆของเราไม่อาจสร้างสรรค์สังคมได้ หากขาดพลังร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องทุกคน ภารกิจผู้ศรัทธา 31 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไป อินชาอัลลอฮ์ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสถาบันการศึกษาของลูกหลานคุณตกอยู่ในเงื้อมือของชีอะห์กลยุทธ์การล้างสมองของผู้ไม่หวังดีต่ออิสลาม ผ่านระบอบการศึกษากำลังระบาดอย่างหนัก ใครบ้างกำลังตกเป็นเหยื่อ ร่วมรับฟังและพูดคุยอย่างเจาะลึกไปกับวิทยากรคุณภาพเชคริดออัลมัดสมดีอาจารย์มุริดทิมเสนอาจารย์นาอิมวงศ์เสงี่ยมและคุณฮุเซนโมมินในรายการคุยแบบปัญญาชน หัวข้อภัยต่างๆในสถาบันการศึกษาวันพุธที่3 สิงหาคมนี้ 20:30 น.เป็นต้นไปไม่อยากขายอากีดะห์แลกวุฒิการศึกษาต้องดูعائدون عائدون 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 ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสถานีดาวะนะฮะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดสายให้พี่น้องสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกับเราได้นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ 027354939 นะครับขออนุญาตพี่น้องนิดหนึ่งฮะในช่วงแรกของช่วงที่ 2ประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้เนี่ยมีรายการพิเศษนะครับเรื่องของการติดตามการก่อสร้างอาคารใหม่ของ Voice Channel นะครับแล้วก็เปิดในส่วนที่จะให้พี่น้องมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุน Voice Channel ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ตั้งแต่เวลา 16:00 น.หลังอัสรีเป๊ะๆเลยนะฮะก็เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 24:00 น.นะครับบรรดาคณาจารย์ทั้งหมดนี่กำลังเดินทางกลับมาจากจังหวัดปัตตานีนะฮะขึ้นเครื่องกันมาแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวจะลงมาที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็จะเดินทางเข้ามาที่ห้องส่งกันทุกท่านเลยมาร่วมกันนะครับในการที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ไม่ใช่ให้ Voice Channel อย่างเดียวนะครับคือให้สังคมเราได้มีสถานีโทรทัศน์มุสลิมแห่งแรกของประเทศไทยนะครับอย่างครบระบบอย่างเป็นมาตรฐานนะครับรายละเอียดเนี่ยอยากให้พี่น้องได้ติดตามในรายการนะครับเวลา 16:00 น.เป็นต้นไปนะครับกลับมาสู่ประเด็นนะฮะเรื่องของความสวยงามของหลักการศาสนาอิสลามนะครับเรื่องของจุดเด่นต่างๆที่จะทำให้ชีวิตมนุษย์นั้นน่ะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นในเรื่องสภาพจิตใจอาจารย์บอกว่าถ้าจิตใจดีสภาพจิตใจดีร่างกายมันก็แข็งแรงไปด้วยอิสลามก็เลยพยายามทั้ง2มิติคือดูแลทั้งจิตใจดูแลทั้งร่างกายด้วยเรื่องของการมีพระเจ้าองค์เดียวกับไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวทำให้ความสงบนิ่งเกิดในจิตใจสุขภาพร่างกายความมั่นคงของจิตใจมันก็ดีตามไปด้วยนะครับความใจกว้างอิสลามส่วนอื่นมีอะไรที่อาจารย์อยากจะพูดคุยเชิญฮะความใจกว้างของศาสนาอิสลามนั้นดูที่หลักการและคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยบทบัญญัติต่างๆของอิสลามเนี่ยจะเห็นว่าศาสนาอิสลามนั้นมีความยืดหยุ่นไม่กำปั้นทุบดินไม่สตริกเกินไปใช่เหมือนกับศาสนาอื่นๆที่บางทีเราเห็นแล้วโอ้โหเขาไม่มีการยืดหยุ่นในหลักการและคำสอนของเขาเลยแต่ในศาสนาอิสลามเนี่ยอายะต่างๆหรือฮะดีษต่างๆของศาสนาอิสลามเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยจะเห็นถึงความยืดหยุ่นในศาสนาอิสลามในทุกบทบัญญัติเลยศาสนาอิสลามสามารถที่จะขยับตามความสะดวกของมนุษย์ได้ตลอดเวลาเลยเช่นอะไรฮะอายะแรกเลยที่ทุกคนท่องจำกันดีเลยก็คือคำว่าลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่บังคับชีวิตหนึ่งชีวิตใดเกินกว่าความสามารถของเขาเพราะฉะนั้นอะไรที่มันยากลำบากจะไม่มีใน